หน่วยการเรียนรู้ที่2นักสืบทองอินเป็นจดหมายฉบับที่2ที่ชาลีเขียนถึงผมแกละอีกเช่นกันจดหมายฉบับนี้ชาลีใช้ข้อความนำว่าวันที่แสนสดใสแล้วเขาก็เล่าเกี่ยวกับสมาชิกในชมรมคนรักวรรณคดีคนหนึ่งที่ชื่อเมฆเคยสารภาพกับชาลีว่าเขาชักไม่แน่ใจตัวเองเสียแล้วว่าคิดถูกหรือผิดที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของชมรมในทันทีที่เขาจับฉลากได้ว่าเขาเป็นคนแรกที่ต้องเริ่มกิจกรรมช่วยกันอ่านวันมาฟังด้วยการไปหาวรรณคดีมาอ่านแล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในอีก2 วันที่จะถึงนี้ชาลีอธิบายลักษณะของเมฆว่าเมฆเป็นเด็กชายตัวอ้วนกลมแก้มอิ่มสดใสอารมณ์ดีร่าเริงอยู่เสมอและมีน้ำหนักตัวมากที่สุดในชั้นเพื่อนๆจึงพากันตั้งฉายาให้ว่าเมฆฝนเขาไม่เคยโกรธเพื่อนที่ล้อแถมยังเอ่ยสรรพคุณของเมฆฝนด้วยว่าทำให้เกิดเป็นฝนตกลงมาได้ต้นไม้ก็สดชื่นเขียวขจีชาวนาก็มีน้ำทำนาอีกด้วยแต่พอจับฉลากได้ว่าตนต้องเป็นคนทำกิจกรรมของชมรมเป็นคนแรกเมฆก็ชักอารมณ์ไม่ค่อยดีเขาบอกกับชาลีว่าไม่รู้จะเลือกอ่านหนังสือเล่มใดเพื่อจะนำไปเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ชาลีก็เชื่ออยู่ลึกๆว่าเมฆต้องหาหนังสืออ่านจนได้เมฆปรึกษาแมวตัวอ้วนกลมที่ชื่อโครงที่เขาเลี้ยงไว้ที่บ้านทีเดียวเจ้าโครงเป็นแมวตัวผู้ลายเสือโครงกินเก่งตัวจึงอ้วนกลมเหมือนโดราเอมอนเกิดแล้วก็นอนหลับอุตุไม่เคยจับหนูเพราะไม่มีหนูให้จับเมฆพูดเปรยๆกับเจ้าโครงว่าวรรณคดีแต่ละเรื่องเช่นพระอภัยมณีรามเกียรติ์ขุนช้างขุนแผนก็ล้วนแต่เป็นเรื่องยาวๆฉันอยากอ่านเรื่องสั้นๆที่สนุกแกช่วยฉันคิดหน่อยสิขณะที่เมฆพูดเจ้าโครงก็หลับปุ๋ยแถมยังส่งเสียงกรนเบาๆอยู่ในอ้อมแขนไปเสียแล้วเมฆก็บ่นเจ้าโครงว่าแกน่าจะฉลาดเหมือนโดราเอมอนในการ์ตูนที่ช่วยโนบิตะได้ตลอดแต่แกนี่ได้แต่นอนตัวกลมเหมือนลูกฟุตบอลกรนก็เสียงดังไม่เคยรับรู้เลยว่าเจ้านายมีปัญหาอะไรบ้างในที่สุดเมฆก็อุ้มเจ้าโครงเข้าไปในห้องหนังสือของพ่อซึ่งมีหนังสืออยู่ในตู้ไม้สักมากมายเขาวางเจ้าโครงลงกับพื้นแล้วก็พยายามค้นหาหนังสือที่ต้องการจะอ่านก็ไม่พบเขาจึงเปิดโทรทัศน์ดูการ์ตูนที่เขาชอบเป็นชีวิตจิตใจแทนเมฆเคยบอกกับชาลีว่าเขาอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนเพราะการ์ตูนทำให้เด็กๆทุกคนดูแล้วมีความสุขรวมทั้งตัวเขาเองด้วยเจ้าโครงเดินอุ้ยอ้ายมานอนดูการ์ตูนด้วยการ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแมวเหมียวยอดนักสืบแสนฉลาดตัวหนึ่งที่สืบคดีความได้แทบทุกครั้งทำให้เมฆชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษเจ้าแมวตัวนี้แต่งตัวเหมือนนักสืบเชอร์ล็อกโฮมส์ใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่ยาวรุ่มร่ามสวมหมวกและถือร่มสีดำติดมืออยู่ตลอดเวลาการ์ตูนเรื่องนี้นี่เองที่เป็นแรงบันดาลใจให้เมฆอยากอ่านวรรณคดีไทยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักสืบเพราะเขาคิดว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจแต่เมฆนึกไม่ออกว่ามีวรรณคดีไทยเรื่องใดที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักสืบบ้างแต่เผอิญโชคดีตรงที่พ่อของเขาเป็นนักอ่านพ่อจึงเลือกหนังสือเรื่องนิทานทองอินที่แต่งโดยผู้ใช้นามปากกาว่านายแก้วนายขวัญให้เมฆไปอ่านเมฆตั้งหน้าตั้งตาอ่านจนเกือบจบเล่มในคืนเดียวเมื่อถึงวันนัดหมายเมฆก็ไปรอเพื่อนๆสมาชิกของชมรมที่ใต้ร่มต้นว่าใหญ่หลังโรงเรียนที่คุณครูจันฉายเรียกว่าลานร่มไม้เพราะต้นหว่าต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ร่มเงาร่มเย็นเหมาะสำหรับการจัดกิจกรรมของชมรมนี้มากเมื่อทุกคนมาพร้อมกันเมฆก็เริ่มต้นเกริ่นถึงเรื่องที่เขาจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นเรื่องที่ชื่อนิทานทองอินซึ่งแต่งโดยผู้ใช้นามปากกาว่านายแก้วนายขวัญพานุสมาชิกในชมรมก็สงสัยว่ามีผู้แต่ง2 คนใช่ไหมเมฆอธิบายว่าไม่ใช่นายแก้วนายขวัญเป็นพระนามแฝงของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ซึ่งพ่อของเขาบอกว่าเรื่องนี้มีลักษณะเหมือนเรื่องสั้นมากกว่านิทานและถือเป็นเรื่องประเภทสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทยก็ว่าได้สาหร่ายสมาชิกคนหนึ่งของชมรมสงสัยเรื่องลักษณะของเรื่องสืบสวนสอบสวนว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรเมฆก็อธิบายว่าเป็นเรื่องที่ตัวละครเอกเป็นนักสืบเทียบเชอร์ล็อกโฮมส์แต่ในเรื่องที่เขาจะเล่าให้ฟังนี้ตัวเอกคือนายทองอินซึ่งทำงานเป็นพลตระเวนลับคอยสืบข่าวต่างๆให้ทางราชการนิทานทองอินจึงเป็นเรื่องราวสืบคดีความของนายทองอินที่มีทั้งหมด15 ตอนด้วยกันแต่ในวันนี้เมฆจะนำตอนนาคพระโขนงที่2มาอ่านให้เพื่อนๆฟังแค่ชื่อตอนก็ทำให้ทุกคนตื่นเต้นอย่างออกหน้าออกตาแล้วเมฆจึงเริ่มต้นอ่านทันทีเรื่องมีอยู่ว่าผู้เขียนนายแก้วนายขวัญเป็นผู้ที่ทราบเรื่องปีศาจของนางนาคพระโขนงตนใหม่นี้โดยตลอดจึงขอนำมาเล่าให้ผู้อ่านรับรู้ดังนี้คือเมื่อ 2-3 ปีมาแล้วมีข่าวลือกันว่ามีปีศาจดูเกิดขึ้นที่บางพระโขนงบางคนคิดว่าเป็นปีศาจนางนาคตนเดิม
ที่ขึ้นชื่อลือชามานานแต่บางคนก็ว่าเป็นปีศาจของนางนาคเมียของพันโชติคิดจะหาภรรยาใหม่ก็ไม่มีหญิงคนใดกล้ามาเป็นภรรยาของพันโชติเพราะกลัวปีศาจนางนาคเนื่องจากตอนมีชีวิตอยู่นั้นนางนาคขี้หึงมากปีศาจนางนาคทำประโยชน์ให้แก่พันชัยติมากมายเช่นเฝ้ากระบือที่อยู่ในคอกพอผู้ร้ายมาก็เห็นปีศาจเดินอยู่รอบๆคอกและตักน้ำให้เต็มตุ่มทุกคืนด้วยผู้เขียนเล่าว่าในขณะนั้นมีคนอยู่สองพวกที่ทราบเรื่องนี้พวกหนึ่งเชื่อกับอีกพวกหนึ่งฟังเฉยๆจนกระทั่งลืมไปแต่มีอยู่คนหนึ่งที่อยู่นอกเหนือจากคนสองพวกที่ว่าเขาคนนั้นเป็นเพื่อนของผู้เขียนที่ชื่อว่านายทองอินเป็นผู้มีสติปัญญาและไหวพริบมากมีความรู้ด้วยดูเหมือนคนที่ไม่ได้ทำงานทำการอะไรอยู่แต่บ้านสบายๆมีเงินใช้คล่องลือผู้เขียนจึงเล่าประวัติของนายทองอินว่าเขาทำงานคล้ายพลตระเวนและเป็นผู้สื่อข่าวโดยทางเงียบมีความชำนาญในการปลอมตนรู้จักพวกนักเลงมากมายแต่พวกนั้นไม่รู้จักเขาเลยพออ่านมาถึงตอนนี้เมฆก็หยุดพักเขาตื่นเต้นมากที่เห็นทุกคนนั่งฟังกันอย่างตั้งใจแมลงปอสมาชิกของชมรมคนหนึ่งที่นั่งฟังอยู่ถามทำรงขึ้นมาว่าผีแม่นาคเป็นใครกันทำรงจึงบอกว่าอยากรู้ก็ให้เมฆอ่านต่อสิเมฆจึงอ่านต่อว่าผู้เขียนได้ไปหานายทองอินเพื่อหาคำตอบที่แท้จริงพอพบหน้ากันนายทองอินก็บอกกับผู้เขียนว่าเขาก็ไม่เชื่อเรื่องผีนี้เหมือนกันและยังบอกอีกด้วยว่าผีนางนาคที่เป็นข่าวนี้ไม่ใช่ผีแต่เป็นคนต่างหากและเขาก็จะต้องสืบสวนให้ได้ว่าคนนี้มาแกล้งทำผีหลอกแถวบ้านพันโชติเป็นใครและทำไปเพื่ออะไรแต่ที่แน่ๆผีตัวนี้ไม่ได้ต้องการขโมยของที่บ้านพันโชติแน่เพราะมีคนเห็นมาหลายครั้งแล้วแถมยังหลอกจนขโมยที่คิดจะมาลักควายแผ่นนี้ไปอีกด้วยจึงไม่มีใครคิดขโมยควายบ้านพันโชติอีกเลยนานจนเกือบครึ่งเดือนแล้วสรุปว่านายทองอินกับผู้เขียนจะไปสืบเรื่องผีนางนาคที่บางพระโขนงกัน2 คนอย่างเงียบๆในวันรุ่งขึ้นพอนั่งรถไฟไปถึงบางพระโขนงนายทองอินก็ไปนั่งคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้สรุปได้ว่าพวกชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปีศาจนางนาคภรรยาพันโชติจริงๆแต่ผู้เขียนบอกว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญคือนายเปรมเพื่อนบ้านของพันโชติเล่าให้ฟังว่าพันโชติได้รับจดหมายจากผีว่าที่มานี้ไม่ได้มาร้ายหรือประสงค์สิ่งใดแต่มาเพื่อทำประโยชน์ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าพันโซติคิดมีภรรยาใหม่แล้วก็ได้เห็นดีกันจดหมายนั้นลงท้ายว่านาคภรรยาด้วยนายทองอินสนใจจดหมายฉบับนี้มากเขาจึงสอบถามนายเปรมอย่างละเอียดว่าเห็นจดหมายฉบับนั้นหรือเปล่าจำลายมือได้ไหมนางนาคเขียนหนังสือเป็นหรือไม่พันโชติเขียนหนังสือได้ไหมนอกจาก2 คนนี้แล้วยังมีใครเขียนจดหมายได้อีกซึ่งก็ได้คำตอบจากนายเปรมว่าพ่อชมลูกชายคนโตของพันโชติที่มีอายุราว15-16 ปีเขียนหนังสือได้พ่อชื่อลูกคนรองที่อ่อนกว่าพ่อชม2 ปีก็เขียนได้นายทองอินยังถามนายเปรมต่อว่าลูกทั้ง2 คนของพันโชติคิดอย่างไรกับการที่พันโชติจะมีเมียใหม่นายเปรมก็เล่าต่อว่าพ่อชมได้คุยกับเจ้าปริกลูกชายของตนว่าดีใจที่มีปีศาจแม่มาหลอกอย่างนี้เขาไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่เพราะห่วงเรื่องสมบัติแล้วยังชวนเจ้าปริกไปดูผีด้วยกันตลอดเวลาพลบค่ำบ่อยๆด้วยซึ่งตนก็ห่วงว่าลูกจะไปคบเพื่อนเที่ยวเสเพลเพราะไม่รู้เวลากราบพอนายทองอินล้วงความลับจากนายเปรมได้พอควรแล้วก็เฉยชวนคุยเรื่องอื่นๆอีกเล็กน้อยแล้วก็ลากลับนายทองอินบอกกับผู้เขียนว่าถ้าทางเรื่องนี้จะซับซ้อนน่าติดตามซะแล้วชาลีถามผมแกละทางจดหมายว่ารู้สึกสนุกกับเรื่องนักสืบทองอินหรือเปล่าแล้วก็เล่าต่อว่าเมฆหยุดอ่านแถมกระแอมกระอายทำเป็นว่าอยากดื่มน้ำมิ่งขวัญสมาชิกในชมรมรีบหาน้ำให้ดื่มอย่างเอาอกเอาใจสมาชิกคนอื่นๆเช่นยอดและเกรียงไกรก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนายทองอินว่าเป็นคนฉลาดมีไหวพริบรู้จักเก็บรายละเอียดทุกเรื่องเช่นจดหมายที่พันโชติได้รับคนที่เขียนหนังสือได้เป็นต้นแล้วพานุก็สรุปความคิดเห็นว่านักสืบก็เป็นแบบนี้แหละแล้วก็ขยันขยอให้เมฆอ่านต่อเมฆจึงเริ่มอ่านว่าเมื่อสายทองอินและผู้เขียนเดินทางมาถึงบ้านพันโชติก่อนพบเจ้าของบ้านนายทองอินก็เดินสำรวจรอบบ้านจนทั่วสรุปได้ว่าบ้านของพันโชติเป็นเรือนไม้2 หลังมีริ้วกั้น3 ด้านหลังเรือนมีคูน้ำถัดจากคูน้ำออกไป 4-5 ก้าวเป็นข้อควายผู้ที่จะออกจากเรือนไปยังข้อควายต้องข้ามสะพานไม้ท่อนเดียวถัดจากข้อควายไปก็เป็นทุ่งนาซึ่งมีโรงนาอยู่1 หลังเป็นที่อยู่ของบ่าวของพันโชติครั้นพอสำรวจเสร็จผู้เขียนและนายทองอินก็พากันเข้าไปในบ้านนายทองอินขอน้ำกินพันโชติก็ยกเชี่ยนหมากออกมาต้อนรับแล้วก็
ก็เข้าไปหาน้ำมาให้ระหว่างนั้นนายทองอินก็ชี้ให้ผู้เขียนดูที่ตรงมุมห้องที่มีของแปลกวางอยู่คือกระทงใส่อาหารมีทั่วปักอยู่พอผู้เขียนจะถามนายทองอินเรื่องกระทงอาหารก็พอดีพันโชติกับนายชมลูกชายออกมาพอดีนายทองอินก็ชวนสนทนาเรื่องในเรื่องนี้แล้วก็วกเข้ามาหาเรื่องปีศาจซึ่งดูท่าทางพันโชติจะเบื่อหน่ายมากแต่ก็ยังตอบคำถามต่างๆของนายทองอินได้พอควรเช่นคนในบ้านมี3คนคือตัวพันโชติและบุตรอีก2คนใช้เดิมมี 2-3 คนเดี๋ยวนี้เหลือคนครัวคนเดียวนอกนั้นออกไปอยู่กับท่านสมภารหมดแล้วเพราะกลัวผีมาช่วยตักน้ำเต็มลุ่มให้พันโชติผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้คอควายเพราะเห็นผีสิงอยู่เป็นต้นนอกจากนั้นพันโชติยังพูดถึงจดหมายที่มีลายเซ็นของนางนาคผู้เป็นภรรยาด้วยว่านายชมเป็นคนเอามาให้ดูบอกว่ามันหล่นจากหลังคาลงมาข้างที่นอนของนายชมพันโชติยังเล่าอีกว่าวันหนึ่งตอนเช้าตรู่เห็นผู้หญิงนุ่งผ้าสิ้นสีขาวกำลังตักน้ำใส่ตุ่มพอย่องเข้าไปใกล้ๆผู้หญิงคนนั้นก็หายเข้าไปใต้ถุนเรือนหาดูก็ไม่พบมาเห็นอีกทีก็ตอนผู้หญิงคนนั้นเดินออกไปทางคอกควายแล้วก็หายไปขณะที่ตนกำลังยืนตะลึงอยู่นายชมลูกชายก็มาจับแขนทำเอาสะดุ้งโหยงทั้งตัวเลยนายทองอินยังซักต่ออีกว่าผู้หญิง2 คนที่พันโชติเห็นนั้นแต่งตัวเหมือนกันไหมพันโชติบอกว่าเหมือนกันนายทองอินถามต่ออีกว่าที่เห็นนั้นแน่ใจว่าเป็นผีหรือพันโชติก็ยืนยันตามเหตุผลที่แกมีว่าคนไม่สามารถไปโผล่ได้ถึง2 แห่งในเวลาใกล้ๆกันได้จากนั้นนายทองอินก็ถามถึงเรื่องที่นอนว่าใครนอนตรงไหนในบ้านพันโชติบอกว่าตนนอนห้องกลางลูกนอนห้องในข้างหลังส่วนห้องนอกไม่มีใครนอนเพราะคิดว่ามีนางนาคมาอยู่นายทองอินถามพันโชติว่าเชื่อเรื่องผีไหมพันโชติก็ว่าไม่อยากจะเชื่อแต่มันแปลกอยู่เช่นมีจดหมายเขียนมาบอกว่าให้หาของไว้ให้กินพันโชติก็จัดหาวางไว้แล้วให้บ่าวนอนขวางประตูไว้พอรุ่งเช้าของกินก็พร่องเหมือนถูกกินจริงๆลองอยู่ 2-3 คืนติดกันก็เป็นแบบเดิมเล่นเอาบ่าวหนีไปเลยพันโชติบอกว่าได้ลองทำทุกวิธีแล้วเช่นนิมนต์พระมาสวดพรมน้ำมนต์หาหมอผีมาไล่ผีแต่ผีนั้นก็ยังอยู่นายทองอินจึงเสนอให้ผู้เขียนเป็นหมอผีที่อาจช่วยพันโชติได้พันโชติดีใจใหญ่รีบอาสาจะจัดหาของที่ผู้เขียนต้องการใช้ในการปราบผีมาให้อย่างเต็มอกเต็มใจส่วนผู้เขียนเองก็อึดอัดใจเพราะไม่รู้ว่าในการขับไล่พูดผีปีศาจเขาใช้เครื่องมืออะไรบ้างขณะที่ผู้เขียนกำลังอึ้งอยู่นายทองอินก็ช่วยพูดให้ว่าต้องใช้น้ำกลางแม่น้ำ1 จอกเทียนขี้ผึ้งขอมาจากพระ1 เล่มสายสิญจน์1 เส้นย่าคา1 กำมือเท่านั้นเหมือนตอนที่ไปปราบผีที่บ้านของนายทองอินไงจากนั้นพันโชติก็อาสาไปตักน้ำมาให้ส่วนลูกชายทั้ง2ให้ไปขอเทียนกับสายสิญจน์จากพระผู้เขียนสังเกตดูว่าพันโชตินั้นยินดีปรีดามากที่จะพ้นทุกข์จากการรบกวนของปีศาจแต่นายชมดูท่าทางกลัวกล้าอย่างไรพิกลเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนายทองอินจึงสบโอกาสเดินสำรวจบ้านของพันโชติทันทีในเรือนนั้นมี5 ห้องมีหอนั่งซึ่งใหญ่ที่สุดห้องนอนของพันโชติอยู่ติดกับหอนั่งข้างห้องนอนเป็นห้องเก็บของซึ่งลั่นกุญแจไว้ด้านในมีอีก2 ห้องคือห้องของนายชมและนายชื่นอีกห้องหนึ่งปิดลั่นกุญแจไว้คือห้องที่นางนาคเคยอยู่ตอนยังมีชีวิตนายทองอินบ่นพึมพำว่าไม่ได้ออกทางนี้แน่พอผู้เขียนถามว่าใครไม่ได้ออกนายทองอินก็ไม่ตอบรีบเดินเข้าไปในห้องของนายชมทันทีมองออกไปทางหน้าต่างก็หัวเราะแล้วเรียกให้ผู้เขียนเข้าไปดูอะไรบางอย่างซึ่งนั่นก็คือเพิ่งไม้ที่ติดอยู่โดยตลอดพอคนเดินได้นายทองอินบอกว่านี่แหละทางผีเดินคือเดินจากห้องนี้ไปกินเครื่องเส้นในห้องนั้นผู้เขียนจึงเข้าใจได้ทันทีว่านายชมทำตนเป็นผีแต่ก็ยังสงสัยว่าแล้วผี2 ตนที่พันโชติเห็นในเวลาใกล้ๆกันละเป็นไปได้ยังไงนายทองอินเลยเท้าความถึงเรื่องที่นายเปรมเล่าให้ฟังว่าเจ้าปรึกลูกชายของแกหายไปบ่อยๆไงผู้เขียนจึงเข้าใจเรื่องได้โดยตลอดทันทีนายทองอินทำท่ากรุ่มกริ่มเมื่อกลับออกมาที่หอนั่งแล้วยังพูดกับผู้เขียนว่าคราวนี้ดังแน่เป็นหมอผีคนสำคัญต่อจากคืนนี้ไปพันโชติจะไม่ถูกผีหลอกอีกแน่จากนั้นก็นั่งคอยกันอยู่ที่หอนั่งจนกระทั่งพันโชติกับบุตรกลับมาผู้เขียนกับนายทองอินก็ช่วยกันวงสายสิญจน์ทำน้ำมนต์บ่นพึมพำไปตามเรื่องจากนั้นก็บอกกับพันโชติว่าคืนนี้เรา2 คนขออยู่ที่หอนั่งพันโชติกับลูกๆไม่ต้องวุ่นวายอะไรได้ยินเสียงอะไรก็อย่าออกมานอกห้องเด็ดขาดจากนั้นก็รดน้ำมนต์ให้ทั้ง3 คนแล้วได้ให้ไปนอนจากนั้นนายทองอินก็วางแผนการโดยตัวเขาเองจะไปคอยอยู่ใต้ถุนบ้านริมโอ่งน้ำให้ผู้เขียน
ขียนคอยฟังเสียงตักน้ำพอได้ยินเสียงต้องรีบลงไปทันทีมีรู้ก็จะแหลกเข้าใต้ถุนเจ้าพวกผีฟางข้างในเห็นว่าจะเสียที่ก็จะครางขึ้นผู้เขียนก็ต้องทำเป็นตกใจเข้าไปใกล้ดูน้ำให้มากที่สุดเพื่อจะได้วิ่งข้ามสะพานไปจับพวกผีฟากโน้นให้ได้ส่วนผีฝากนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเองผู้เขียนก็ห่วงตรงที่ข้ามไม้ท่อนเดียวลำบากเดี๋ยวจับผีไม่ทันแต่นายทองอินบอกว่าจะจัดการให้ข้ามได้อย่างสบายเลยไม่ต้องห่วงชาลีบอกผมว่าขณะที่ทุกคนกำลังตั้งอกตั้งใจฟังเรื่องอยู่นั้นเขาก็หันไปเห็นคุณครูจันฉายมายืนแอบฟังอยู่ด้วยคุณครูยิ้มละไมบ่งบอกถึงความพอใจที่กิจกรรมช่วยกันอ่านวานมาฟังของพวกเขาทำให้เด็กๆสนุกกับวรรณคดีไทยได้ถึงเพียงนี้จากนั้นเมฆก็เริ่มอ่านต่อไปเรื่อยๆเป็นจังหวะตอนไหนเป็นบทสนทนาเขาก็จะทำเสียงให้ดูสมจริงสมจังแต่บางครั้งก็สับสนถูกบ้างผิดบ้างจนเพื่อนๆอดขำไม่ได้แต่เมฆก็ยังมีความสุขกับการได้อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ดีเขาจึงอ่านต่อว่าคืนนั้นตอนหัวค่ำนายทองอินกับผู้เขียนสนทนากันจนกระทั่งพันโชติหลับแล้วนายทองอินจึงปิดหน้าต่างหอนั่งซึ่งอยู่ข้างเดียวกับหน้าต่างห้องของนายชมก่อนที่จะลงไปข้างล่างเพื่อไม่ให้ปีศาจมาแตะต้องของเครื่องเส้นได้ผู้เขียนก็นั่งคอยฟังเสียงตักน้ำจนง่วงแต่แล้วก็ได้ยินเสียงเทน้ำซ่าผู้เขียนจึงรีบลงเรือนไปทางโอ่งน้ำก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งตรงกับที่พันโชติล่ากำลังนิ้วปีบน้ำเดินมาจากดูพอผู้เขียนเดินตรงเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นก็ทิ้งปีบเดินหนีเข้าใต้ถุนเรือนทันใดนั้นผู้เขียนก็ได้ยินเสียงครางฮืออยู่ทางฝากโน้นแล้วก็มองเห็นผู้หญิงรูปร่างคล้ายกันอยู่ฝั่งโน้นด้วยผู้เขียนจึงวิ่งข้ามสะพานที่นายทองอินเอาไม้กระดาน3 แผ่นมาทอดไว้ให้วิ่งข้ามได้สะดวกไปกวดจับเจ้าปีศาจตนนั้นได้โดยง่ายจึงจูงข้ามสะพานมาพบนายทองอินซึ่งนั่งอยู่ริมโอ่งน้ำกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งพอเข้าไปมองใกล้ๆก็คือนายชมนั่นเองส่วนปีศาจที่ผู้เขียนจับมาก็คือเจ้าปริกลูกชายนายเปรมนั่นเองจากนั้นก็พากันขึ้นไปชักชัยไล่เลี่ยงกันบนหอนั่งนายทองอินถามเจ้าชมว่าทำไมถึงหลอกพ่อตัวเองก็ได้คำตอบว่าเพราะอยากกินขนมและอยากสนุกด้วยแต่พอถูกคาดคั้นเอาจริงๆจังๆนายชมก็ยอมรับสารภาพว่าไม่อยากให้พ่อมีเมียใหม่นายทองอินจึงขอสัญญาจากนายชมและเจ้าปริกว่าจะไม่หลอกพันโชติอีกถ้าทำจะบอกความจริงทั้งหมดกับพันโชติทั้งสองก็รับปากแล้วทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไปนับแต่นั้นมาพันโชติก็ไม่ถูกปีศาจเมียรบกวนอีกเลยและพันโชติก็ยังไม่มีเมียใหม่ส่วนผู้เขียนเองก็ได้ชื่อเสียงเป็นหมอผีผู้วิเศษอยู่เมื่อเมฆอ่านจบเขาก็ปิดหนังสือเพื่อนๆทุกคนปรบมือให้เสียงดังสนั่นคุณครูจันฉายที่นั่งแอบฟังอยู่ก็กล่าวคำชื่นชมทำให้เมฆและทุกคนปลื้มใจไปตามกันและคุณครูถามว่าคนต่อไปที่จะต้องมาอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังคือใครทุกคนก็หันไปมองที่สาหร่ายพร้อมๆกันในตอนท้ายของจดหมายชาลีก็ยังถามผมว่าผมอยากรู้หรือเปล่าว่าสาหร่ายจะมาอ่านเรื่องอะไรถ้าอยากรู้ต้องรออ่านจดหมายฉบับหน้า